ผ่านมา28ปีผมคิดว่ามันก็ยังตามหาอยู่แหละว่าสุดท้ายแล้วความหมายของคำว่าชีวิตมันคืออะไรมันก็ยังไม่ได้ตอบได้เคลียร์100%แต่ว่ามันก็ถ้าจะให้ define ณวันนี้แล้วกันณตอนนี้อะไรเงี้ยผมคิดว่าสำหรับผมชีวิตมันก็คือการที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำสิ่งที่เรามีความรับผิดชอบการที่เรามีความรู้สึกกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับคนใดคนหนึ่งในชีวิตหรือหลายๆคนแล้วก็เผชิญกับหลากหลายความรู้สึกกับสิ่งที่เราชอบไม่ชอบเจอกับความสมหวังความผิดหวังแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นลูปมันคือความไม่แน่นอนมันคือความขึ้นลงแล้วก็การที่เราต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็ความหมายของคำว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามวัยของเราสวัสดีครับผมอัดอวัฒน์ครับเหมือนเป็นนั่งรถไฟเหาะมาครับตอนนี้เริ่มได้เดินออกมาอย่างมีสติมากขึ้นเริ่มอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับหลายๆสิ่งได้อย่างนิ่งมากขึ้นรู้สึกว่าจากวันแรกที่แบบมีโอกาสได้เข้ามามันก็เหมือนความฝันเราเป็นจริงที่ได้มาทำสิ่งที่เราฝันตอนเด็กว่าแบบอยากจะเป็นนักแสดงอยากจะเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนพอได้เข้ามามันก็รู้สึกว่าได้ทำแล้วใช่แล้วก็นำพามาสู่ประสบการณ์ใหม่ๆสู่การเรียนรู้ในฐานะมนุษย์ที่เจอกับอะไรหลากหลายสิ่งมากมายเต็มไปหมดทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่มันไม่สวยงามผมคิดว่ามันการได้เข้ามาสู่วงการเนี้ยครับมันก็เหมือนเป็นการได้ทำตามความฝันของตัวเองในแง่หนึ่งแต่ว่าในขณะเดียวกันความฝันของเรามันก็เอ่อสร้างบาดแผลให้เราเช่นเดียวกันการอยู่ในวงการนี้มันก็สร้างบาดแผลให้เราเยอะเหมือนกันแต่ถามว่าสุดท้ายมันเป็นสิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำมันก็มันก็มีความสุขแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอเราอยู่มาเรื่อยๆเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราก็ได้เจอกับหลากหลายความรู้สึกหลากหลายบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นที่ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นที่ทำให้เรายอมรับแล้วก็หาทางที่จะอยู่รอดในอาชีพนี้ที่เราอยากจะทำผมคิดว่าตรงนี้มันเป็น point ที่เราโฟกัสมากกว่าครับว่าแบบมันถามว่ามันตอบโจทย์ไหมมันก็คงตอบโจทย์ในแง่ว่าสุดท้ายเราได้มาทำอาชีพที่เราฝันแล้วกันแต่ว่าในดีเทลของมันอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นเส้นทางที่สวยหรูหรือว่าสวยงามขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันก็ได้มอบอะไรหลายๆอย่างให้เราได้เรียนรู้ในฐานะมนุษย์แล้วก็ทำให้เราเติบโตขึ้นทั้งแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เจ็บปวดเยอะขึ้น ผมว่ามันไม่มีอะไรอยู่ยั่งยืนตลอดไป แล้วก็เอ่อทุกคนมีจังหวะของตัวเอง มีขึ้นมีลง ทุกคนมี timing เป็นของตัวเอง แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะอยู่ตลอดไป หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วเราแค่เราแค่ต้องมีสติกับทุกย่างก้าวที่เราทำแล้วก็ผมว่าสิ่งสำคัญคือการที่เราเต็มที่กับสิ่งที่เราทำการที่เราเป็นมนุษย์ที่จริงใจกับคนอื่นผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่
สำคัญเพราะว่าการอยู่ตรงนี้มันง่ายมากเลยที่คุณจะหลงทาง แล้วก็มันก็ง่ายมากที่คุณจะถูกแบบดูดกลืนไปอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วการที่เรารู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วก็ไม่ลืมว่าเราเราทำอะไรอยู่อะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะผมเชื่อว่าแบบการที่เราอยู่ตรงเนี้ยทำงานตรงเนี้ยมันคือหน้าที่ของเราถ้าเราทำหน้าที่ของเราได้อย่างเต็มที่แล้วอ่ะมันก็มันก็จะดีกับตัวเราแล้วก็กับคนรอบข้างเพราะสุดท้ายผมเชื่อว่าถ้าเราเต็มที่ทุกคนที่ทำงานกับเราเขาก็จะรับรู้ได้แล้วตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าเพราะว่าสุดท้ายเราทำงานตรงนี้เราทำงานกับมนุษย์เราต้องอินเทอร์แอคกับมนุษย์เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นคนแบบไหนมันก็สำคัญมากๆที่คนเขาก็จะมองเราแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วคือ be true to yourself อะครับหมายถึงว่าก็จงจริงใจกับตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นให้มากที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วการที่เราจริงใจกับตัวเองมันคือการที่เราเคารพตัวเองแล้วก็นอกเหนือจากนี้มันคือการที่เราก็ honest กับคนอื่นด้วยอะบทเรียนมันเยอะมากเลยอะคือมันพูดได้แบบเป็นแบบเป็นปีเลยอะไม่แต่ผมรู้สึกว่าแบบอันเนี้ยก็สำคัญแต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆก็คิดว่าแบบ คือรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรแล้วก็หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วเตรียมพร้อมที่จะยอมรับทุกการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันไม่มีอะไรยังมันไม่มีอะไรอยู่ตลอดไปทุกอย่างมันมาแล้วไปมันมาแล้วไปเพียงแต่ว่าเราจะหาทางอยู่ร่วมกับมันอย่างไรแล้วทำงานใน healthy environment ยังไงทำงานกับคนอื่นยังไงให้เรามีความสุขแล้วก็ให้คนอื่นมีความสุขซึ่งมันก็เบสมาจากการที่เรา respect คนอื่นเรามี empathy ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันการที่เรา respect ตัวเองการที่เราจริงใจกับตัวเองแล้วก็คนอื่นสิ่งนี้ก็สำคัญมากๆก็คงเป็นดอยบอยแหละครับจริงๆดอยบอยกับดรไคลแม็กเป็นสองบทที่แบบที่ประทับใจ ก็อย่างดอยบอยก็เป็นหนังที่เรารู้สึกว่าเราได้กลับมาทำสิ่งนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เรายอมแพ้ไปแล้วแล้วก็เรารู้สึกเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกผูกพันแล้วก็คอนเนคกับตัวละครในระดับที่ลึกมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนังที่เราดีใจแล้วก็ภูมิใจทุกครั้งที่เราได้พูดถึงแล้วมันเป็นการทำงานที่เราแฮปปี้ตั้งแต่เริ่มยันจบ เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนในกอง อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ เรารักทุกคนในกอง เรารักตัวละคร เรารู้สึกผูกพัน มันพิเศษมากๆสำหรับผม แล้วก็ดรไคลแม็กก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งแสงจันทร์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้เวลานานมากกับเขา เป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่เรื่องราวของเขามันพิเศษมันมีความหมายแล้วเรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ถ่ายทอดชีวิตของเขาแล้วก็เป็นการทำงานที่สนุกมากๆกับทีมเช่นเดียวกันครับผมรู้สึกว่าบางทีความทรงจำที่มันมีอยู่มันคงมาจากตัวละครที่เรารู้สึกผูกพันที่เราได้แชร์จิตวิญญาณร่วมกันแล้วก็คงเป็นบรรยากาศแล้วก็ผู้คนรายล้อมทีมงานทุกคนที่เราทำงานแล้วเรารู้สึกแฮปปี้แต่จริงๆมันก็ทุกตัวครับแต่ว่าแบบสองเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเลเวลของคอนเน็กชันของตัวละครมันเยอะมากๆจริงๆซันในเทอม3ก็รู้สึกแต่ว่าแบบ
2ตัวนี้มันมีสตอรี่ที่มันแบบมันทัชลึกเข้าไปข้างในในโซลของเราในใจของเราด้วยตอนนี้ก็พยายามเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดครับในหลายๆเรื่องทั้งเรื่องภาษาเรื่องการเตรียมตัวในด้านอื่นๆการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาทั้งแบบสกิลการแสดงหรือว่าสกิลด้านอื่นๆร้องเต้นก็พยายามฝึกให้เราพร้อมทั้งกายแล้วก็ใจที่จะต้องเจอกับการเดินทางครั้งใหม่ที่เราฝันว่าเราอยากจะไป global เนาะมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้การเตรียมตัวให้พร้อมก็ต้องเตรียมรับมือกับทั้งความผิดหวังการต้องท้อแล้วก็ต้องล้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เราอาจจะเตรียมพร้อมอย่างมีสติแล้วก็พร้อมมากขึ้นแล้วก็ในขณะเดียวกันก็คงวางสเต็ปว่าระหว่างทางที่เราจะวิ่งไล่ตามความฝันเนี้ยเราก็คงจะต้องหาsecond job หรือ third job ที่จะเลี้ยงชีพเราไปได้ด้วยมันก็ต้องมองบนความเป็นจริงว่ามีความฝันอย่างเดียวมันกินไม่ได้มันก็ต้องหาเงินด้วยซึ่งณตอนนี้ความฝันที่เรากำลังไล่ตามมันยังเลี้ยงชีพเราทั้งหมดไม่ได้มันก็เลยกำลังต้องวางแผนบนความเป็นจริงว่าต้องหาอาชีพที่2อาชีพที่3ทำไปด้วยซึ่งก็กำลังอยู่ในช่วงตามหาเหมือนกันครับยังหาอยู่ครับก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าแบบหมายถึงว่าภาพที่ทุกคนเห็นว่าแบบเอ้ยเราเป็นนักแสดงมันอาจจะสวยงามแต่ว่าผมก็มีคำถามของผมไม่ต่างจากคนอื่นๆก็สำหรับชพ1สมรภูมิคืนชีพหรือ Operation Undead นะครับก็เป็นหนังที่เป็น horror drama zombie ซึ่งเรื่องนี้ครับมันก็จะเกิดขึ้นในยุคสงครามโลกครั้งที่2ที่จังหวัดชุมพรซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นสงครามที่มีฐานญี่ปุ่นเขายกทัพขึ้นมาที่ประเทศไทยแล้วตอนนั้นเองกองทัพไทยก็รู้สึกไม่ยอมก็เลยมีการเหมือนเกณฑ์ยุวชนทหารในยุคนั้นเนี่ยไปร่วมสู้รบแต่ว่าในเรื่องนี้ณตอนนั้นเนี่ยสงครามมันมีสงครามในสงครามนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเขาเหมือนมีทำบางสิ่งบางอย่างแบบหลุดรอดออกมาซึ่งมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องราวตามมาที่ทำให้เกิดเชื้อต่างๆอย่างที่เราจะเห็นว่าการกลายเป็นซอมบี้อะไรเงี้ยครับมันเป็นหนังที่จริงๆคือมันเป็นหนังที่เล่าผ่านตัวละครหลัก2ตัวก็คือพี่น้องคู่หนึ่งก็คือเมฆและหมอกซึ่งเมฆเนี่ยก็คือรับบทโดยนนกุลแล้วก็หมอกรับบทโดยผมเองนะครับผมซึ่ง2คนนี้ก็จะเป็นพี่น้องที่มีความคิดแตกต่างกันคนละขั้วเลยอย่างตัวหมอกเองเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ช่างฝันเป็นเด็กที่ independent มีจุดยืนชัดเจนในชีวิตชัดเจนว่าไม่อินกับการเป็นอาหารไม่อินกับการไปสู้รบเพื่อชาติในขณะที่พี่ชายหรือเมฆเนี่ยที่รับบทโดยนนกุลเนี่ยก็จะเป็นคนที่ strict มากๆเป็นคนที่รักชาติเป็นคนที่ทำอะไรเป็นแบบแผนเป็นคนที่พร้อมจะสละชีวิตในการรบซึ่งพอพี่น้อง2คนมีความคิดไม่ตรงกันเนี่ยมันก็เลยเกิดความไม่ลงรอยกันเราก็ดันมาเจออยู่ในยุคที่มีสงครามอีกแล้วก็ตัวน้องเนี่ยก็ต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นยุวชนทหารซึ่งก็ไม่ได้อยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สงครามเนี้ยมันก็นำพามาซึ่งบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตของหมอกแล้วก็ยุวชนทหารมันเปลี่ยนไปตลอดกาลก็คือการที่เขาต้องกลายไปเป็น half man half zombie จริงๆคือการที่ได้เล่นเป็นหมอกสำหรับผมมันคือการได้ประสบการณ์ใหม่ในฐานะนักแสดงเพราะว่ามันเป็นบทที่ค่อนข้าง challenge มากๆในหลายๆมิติเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นซอมบี้ด้วยเราต้องเจอกับสลิงเอฟเฟกต์แอคชั่นหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่เคยเจอแล้วก็ผมรู้สึกว่าการที่ได้เล่นเป็นตัวละครหรือว่าได้อยู่ในหนังที่มันเป็น
หนัง supernatural อะเป็นหนังที่มันเหนือจริงอะมันคือการที่เรากำลังทำสิ่งที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยมีประสบการณ์ร่วมในชีวิตมาก่อนเลยมันคือการที่เราจินตนาการแล้วก็การค้นหาสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันสนุกมากหมายถึงว่ากระบวนการหรือว่าระหว่างทางที่เรา explore ในการหาตัวละครหรือว่าไปอยู่ในโลกนั้นมันก็มอบประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเราค่อนข้างเยอะเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวหมอกอ่ะพอเขาเป็นต้องเทิร์นตัวเองไปเป็น half man half zombie อ่ะการไปอยู่ในภาวะของการเป็นซอมบี้อ่ะมันก็ reflex อะไรกลับมาเยอะมากๆสุดท้ายแล้วมันคือซอมบี้ที่พยายามจะโหยหาความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งซอมบี้ที่มีความรู้สึกนึกคิดแต่มันก็ซับซ้อนที่จะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ออกมาแต่ว่าการไปเล่นเป็นหมอกแล้วการที่ต้องไปอยู่ในซอมบี้ณเวลานั้นน่ะมันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตของเราตอนที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่อะเราเราได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราใช้มันคุ้มหรือยังเราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำหรือยังเราได้บอกรักคนที่เราบอกรักหรือยังก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไปเพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งมันอาจจะมีเชื้อร้ายหรืออะไรเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เราทำให้เราไม่ได้กลับไปอยู่ในสภาพมนุษย์ปกติแบบที่เราเป็นอยู่และเราไม่ได้ทำสิ่งที่เราอยากจะทำมากพออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็น reflection เล็กๆที่เราได้เรียนรู้จากตัวละครจากการได้อยู่กับตัวละครนี้แล้วก็พอเราเป็นซอมบี้เราอยู่กับเอฟเฟกต์ทั้งวันหรือช่วงที่เราเป็นตัวละครแล้วเรารู้สึกว่าแบบวันๆอยู่แต่สภาพแบบอย่างนั้นอะ ด้วยเอฟเฟกต์ด้วยอะไรมันแบบเหนอะหนะมันอึดอัดตัวไปหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อพอเราต้องไปเล่นเป็น half man half zombie ที่มันต้องเบนระหว่างแบบการมีสติแล้วก็การมีอารมณ์ในเลเวลที่มันหลากหลายมากๆอะไรเงี้ยบางจังหวะมันพอเราอยู่ตรงนั้นนานๆเวลาถ่ายบางทีแบบถ่าย 3-4 วันติดอะไรเงี้ยเราต้องเป็นแต่งซอมบี้ทุกวันอะไรเงี้ยพอเราได้ล้างหน้าแล้วเรากลับมาเป็นคนเราก็จะแบบรู้สึกแบบโอ้ appreciate กับการเป็นคนจัง เพราะว่าพอเราเป็นซอมบี้มันเหมือนแบบเราจะเป็นอะไรอยู่เนี่ยอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันจะมีความรู้สึกแบบทรมานจังพอเราแบบไม่ได้เป็นคนมีแผลมีอะไรมีแบบเลือดมีโคลนมีอะไรเงี้ยมันก็ได้ได้เอ่อ cherish the moment ที่เราได้เป็นมนุษย์มากขึ้นผมว่าหนังเรื่องนี้มันพูดหลายมิติมากๆอย่างแรกเลยคือหนังนั้นพูดถึงสงครามแล้วก็ซอมบี้ที่โหยหาความเป็นมนุษย์ อย่างแรกเลยผมรู้สึกว่าแน่นอนว่าสงครามมันไม่เคยเป็นสิ่งที่ดีสงครามมันมีแต่ทำลายแล้วก็เรื่องนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าสงครามมันก็พรากอนาคตของเยาวชนในเรื่องไปพรากสิทธิของพวกเขาที่จะได้มีโอกาสในการใช้ชีวิตในการได้เล่นในการได้ทำสิ่งที่พวกเขาควรจะได้ทำไปแล้วก็ต้องไปอยู่ในสนามรบ แล้วก็มันก็น่าเศร้าที่สงครามมันมันทำลายสิ่งเหล่านี้ออกแล้วก็ผมรู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งมันคือการที่เราได้ใช้ชีวิตของเราในฐานะมนุษย์อย่างเต็มที่อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่มันได้เป็น reflection ที่สำคัญตอนที่ผมได้ไปเป็นซอมบี้แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันก็ตอบกลับมาว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งโลกมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาจริงๆอะเราทุกคนจะรู้สึกเสียดายที่เรายังไม่ได้ใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการหรือเปล่าก็
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องชพ1สมรภูมิคืนชีพด้วยนะครับหรือ Operation Undead ก็จะเข้าโรงภาพยนตร์วันที่1สิงหาคมนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนไปติดตามแล้วก็ไปดูแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยนะครับก็ทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนก็เต็มที่กับหนังเรื่องนี้ก็รับรองว่าคุณจะได้ดูหนังซอมบี้ฮอร์เรอร์ดราม่าที่ครบรสทั้งดราม่าสยองสนุกนะครับก็ฝากด้วย1สิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ครับ